ทะเลหมอกในเชียงรายสวยไหมบรรยากาศโคตรดีเลยอ่ะในสนามบินออกมาปั่นจักรยานนี่จักรยานของข้าพเจ้านั่นก็คือถนนเลียบสนามบินที่กำลังตัดใหม่เป้าหมายคือนู่นสุดถนนนู่นจักรยานสุดเท่ของข้าพเจ้าเอง